สวัสดีครับทุกคนผมอัสนะครับ Procreate 5.2 สามารถอัปเดตได้แล้ววันนี้นะครับทาง App Store นะครับทุกคนอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับจะมาสรุปรวมฟีเจอร์หลักๆของ Procreate 5.2 เป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันผมได้แก่ฟีเจอร์ด้าน 3D Painting 2D แล้วก็ Accessibility นะครับไปติดตามชมกันได้เลยครับฟีเจอร์ด้าน 3D Paintingเป็นฟีเจอร์ชูโรงของอัปเดต 5.2 ในครั้งนี้เลยนะครับผมตอนนี้เราสามารถ import โมเดล 3D เข้ามา paint ตัว texture ได้ใน Procreate โดยตรงเลยนะครับ feel ของการ paint เนี่ยเหมือนกับการ paint บน Procreate ปกติเลยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากถ้าเกิดใครเคย paint พวก texture ในโปรแกรม 3D มาน่าจะเข้าใจความเจ็บปวดนะครับผมเราก็จะสามารถใช้คำสั่ง touch ในการหมุนตัวโมเดลหรือว่าซูมเข้าออกได้เลือกอ็อบเจกต์ที่ต้องการจะเพนได้ด้วยการแตะที่วัตถุที่ต้องการนะครับโดยในแต่ละวัตถุเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเลเยอร์ที่สามารถซ้อนกันได้เหมือนเลเยอร์ปกติเลยนะครับผมด้วยความที่มันใกล้เคียงกับ Canvas 2D ปกติมากๆเนี่ยพวกฟีเจอร์อะไรบางอย่างอย่างเช่น Quick Shape Color Drop หรือแม้กระทั่งฟิลเตอร์เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้บนการ Paint 3D นะครับแต่ว่าฟีเจอร์บางอย่างก็จะใช้ไม่ได้อย่างเช่นพวก Symmetry อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รองรับในเวอร์ชันนี้นะครับความน่าสนใจของการเพ้นท์แบบ 3D เนี่ยก็คือการที่เราสามารถเพ้นท์ Material แบบต่างๆได้นะครับผมอย่างเช่นเราอยากจะเพ้นท์ให้ภาพของเราเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นสีเมทัลลิกสีทองสีเงินอยู่ในบางส่วนของภาพเนี่ยก็สามารถทำได้ส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าได้ในการตั้งค่า Brush นะครับก็มันจะมีหมวดที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Material เราสามารถปรับค่า Roughness แล้วก็ค่า Metallic ได้นะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดใครทำ 3D มาก็น่าจะคุ้นๆนะครับแล้วก็เราสามารถ import ตัว 3D model ได้จากโปรแกรมพวก 3D ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น format OBJ USDC นะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็น format มาตรฐานโดยทั่วไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการที่เราจะเอาโมเดลที่เข้ามา paint texture ใน Procreate เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการกาง UV ก่อนนะครับผมเรื่องนี้ถ้าเกิดสาย 2D artist หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยชำนาญนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะมาทำเป็นคลิปสอนง่ายๆหรือว่าอาจจะเป็นไลฟ์นะครับผมสำหรับเรื่องของการกาง UV นะครับรอติดตามนะอย่างที่2นะครับฟีเจอร์ด้าน 2D อันดับแรกเลยก็เป็นฟีเจอร์ที่ในคอมมูนิตี้ของ Procreate เนี่ยเขารีเควสต์กันมานานแล้วนะครับนั่นก็คือ global stroke stabilization หรือฟีเจอร์ลดอาการเส้นสั่นนั่นเองจริงๆในเวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ยมันก็มี Streamline ที่เราสามารถตั้งค่าได้เพื่อจะได้ลากเส้นได้อย่างสมูทมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าอันนั้นมันจะแตกต่างจาก stabilization อยู่นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เราต้องเข้าไปนั่งเซตในแต่ละบลัชเองมันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับบางคนอาจจะอยากได้แบบลดเส้นสั่นทุกบลัชเลยใช่ไหมมันก็มีเมนูนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะครับสามารถไปปรับได้ที่เมนูนี้นะครับผมก็คือเมนู Action แล้วก็ Pressure and Smoothing นะครับผมซึ่งนอกจากที่เราจะปรับลดเส้นสั่นได้แล้วเนี่ยยังสามารถปรับ Pressure Curve ของทุกบลัชได้ด้วยนะครับถัดไปนะครับใครที่เป็น Storyboard Artist หรือว่าสายคอมิกเนี่ยน่าจะชื่นชอบสิ่งนี้นั่นก็คือ Page Assist นั่นเองนะครับผมการทำงานของ Page Assist เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Animation Assist ก็คือเราสามารถฟลิปเปลี่ยนเฟรมหรือหน้ากระดาษด้วยการเลื่อนไทม์ไลน์ข้างล่างได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเข้าไปปิดเปิดเลเยอร์ให้วุ่นวายแล้วก็เสียเวลานะครับโดยที่วิธีการเปิดการใช้งานนะครับให้ไปที่เมนู Action แล้วก็ไปที่แท็บ Canvas จากนั้นก็เลือก Page Assist นะครับผมแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ดีมากๆสำหรับฟีเจอร์ 2D นะครับนั่นก็คือ Procreate 5.2 รองรับเลเยอร์มากขึ้นแล้วเย้โดยที่ตามข้อมูลของ Official นะครับบอกว่า iPad Pro ที่ RAM 6 g b เนี่ยสามารถใช้ Memory ได้มากขึ้นใช่ไหมก็จะส่งผลให้สามารถสร้าง Canvas ที่มีความละเอียดได้สูงถึง 16K คูณ 8K เลยทีเดียวสำหรับที่ผมลองดูก็ใช้เลเยอร์เพิ่มขึ้นได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็น device ที่รุ่นเก่าหน่อยแล้วแรมไม่ถึงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะสร้างเลเยอร์ได้เยอะเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่ใช้ device ที่เป็นรุ่นเก่าหน่อยเนี่ยก็ลองมาแชร์กันได้นะครับว่า Procreate เนี่ยมันสามารถสร้างเลเยอร์ได้เพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ในช่องข้างล่างได้นะครับฟีเจอร์หมวดที่3นะครับนั่นก็คือตัวช่วยการเข้าถึงแบบต่างๆนะหรือว่า accessibility feature Procreate เวอร์ชัน 5.2 รองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับแปลว่า user คนไทยเยอะจริงอะไรจริงนะเขาก็เลยทำภาษาไทยออกมาให้สำหรับวิธีการเปิดการใช้งานภาษาไทยนะครับอันนี้ต้องไปตั้งค่าที่ตัว setting ของ iPad นะครับเลือกที่แอป Procreate แล้วก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับผม
ก็สำหรับฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่นๆในหมวดนี้นะครับก็ได้แก่ตัว Single Touch Companion นะครับอันนี้จะออกแบบมาสำหรับคนที่อาจจะใช้คำสั่ง Multi Touch กลางนิ้วจีบนิ้วหรือว่าหมุนแคนวาสเนี่ยไม่ค่อยสะดวกนะครับผมอาจจะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดคำสั่งนี้ขึ้นมาเพื่อใช้นิ้วเดียวในการหมุนหรือว่าแพนแคนวาสได้ Color Description นะครับก็คือเวลาดูดสีเนี่ยบางคนจะมีปัญหาเรื่องการแยกแยะสีใช่ไหมครับอย่างเช่นคนที่มีอาการตาบอดสีเป็นต้นฟีเจอร์นี้ก็จะมาช่วยในส่วนนี้นะครับก็คือเวลาเราดูดสีเนี่ยมันจะขึ้นเป็น text บอกว่าเรากำลังดูดสีอะไรอยู่นะครับผมแล้วก็จุดที่อำนวยความสะดวกสบายเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการจำขนาดบลัชจะได้ไม่ต้องไปเลื่อนสไลเดอร์เพื่อหาขนาดของบลัชที่เราใช้บ่อยๆแล้วก็ Feedback Sound นะครับอันนี้ดูน่าสนุกดีนะครับก็คือเวลาเราแตะคำสั่งต่างๆเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นเสียงฟีดแบ็กออกมาซึ่งสำหรับฟีเจอร์ในหมวดนี้ส่วนใหญ่จะสามารถเปิดการใช้งานได้ในเซตติ้งของ iPad นะครับก็ต้องบอกว่า Procreate 5.2 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับการที่นำเอาฟีเจอร์ 3D Painting เข้ามาทำให้มันใช้งานง่ายแล้วก็สนุกด้วยเนี่ยน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาจับงาน 3D มากขึ้นแล้วก็จริงๆมันมีอัปเดตเป็นฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆอีกมากมายเลยเพื่อปรับปรุงให้แอปมันดีขึ้นนะครับใครสนใจศึกษารายละเอียดในส่วนที่ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนะครับอันนี้แนะนำให้ไปดูในเว็บไซต์ของ Procreate Official นะครับหรือเข้าไปสิงที่ Discussion Board ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ